แก๊ง call center จีนแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์จีนแก๊งต้มตุ๋นออนไลน์จีนแก๊งสแกมเมอร์จีนแก๊งเหล่านี้กลายเป็นเรื่องชินชาในชีวิตประจำวันของเราไปแล้วเดี๋ยวก็โทรมาเดี๋ยวก็แชทมาสรรหาวิธีหลอกดูดเงินเราสารพัดขนาดนายกยังโดนโทรหลอกเลยทำไมมันไม่หมดไปเสียทีที่มาที่ไปมันมาจากไหนยาวแน่เรื่องนี้แต่ว่ามาดูกันครับหากจะเข้าใจที่มาของแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์จีนนี้อาจจะต้องตั้งต้นที่บ่อนคาสิโนที่คนจีนเป็นเจ้าของในหลายประเทศในแถบเอเชียของเราก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อนคาสิโนในเขตปกครองพิเศษมาเก๊าบ่อนคาสิโนเมืองลาตามชายแดนจีนพม่าบ่อนคาสิโนเมืองบ่อเต็งประเทศลาวทั้งหมดนี้ล้วนบริหารโดยคนจีนทั้งสิ้นปี 2005 บ่อนการพนันผิดกฎหมายสร้างปัญหาให้สังคมจีนมากมายข้าราชการจีนหนีงานไปเล่นการพนันตามชายแดนจีนพม่าเกิดปัญหาอาชญากรรมจากการเล่นการพนันตามมาไม่ว่าจะเป็นการปล้นชิงทรัพย์ไปจนถึงการฆ่ากันรัฐบาลจีนเลยเริ่มปราบปรามบ่อนคาสิโนผิดกฎหมายลามไปถึงการห้ามคนจีนข้ามไปเล่นที่บ่อนชายแดนจีนพม่าแล้วก็ปิดพรมแดนบ่อนคาสิโนที่บ่อเต็งที่ชายแดนลาวทำให้บ่อนบริเวณแห่งนั้นทยอยปิดตัวลงในปี 2010 และเมื่อปี 2016 ระหว่างที่รัฐบาลจีนก็ยังปราบปรามบ่อนอยู่นั้นรัฐบาลจีนพบว่าปัญหาการทุจริตการฟอกเงินจากการคอร์รัปชันในระบบราชการมีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนคาสิโนในมาเก๊าจึงทำการปราบปรามอย่างหนักเพิ่มขึ้นไปอีกการปราบปรามครั้งนั้นทำให้เจ้าของบ่อนคนจีนแถวนั้นอยู่ไม่ได้ครับเริ่มมองหาพื้นที่ใหม่เพื่อย้ายไปทำบ่อนต่อแต่มันจะเป็นที่ไหนล่ะครับที่ห่างไกลกฎหมายจีนและพอที่จะดีลกับกฎหมายในท้องถิ่นนั้นได้ส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษในประเทศที่กำลังพัฒนาครับเพราะเขตเศรษฐกิจพิเศษมักจะมีข้อบังคับที่ยืดหยุ่นกฎหมายก็ไม่เข้มงวดมากนักเพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้มาลงเงินได้สะดวกบรรดาธุรกิจบ่อนจีนก็อาศัยช่องว่างเหล่านั้นแหละครับย้ายไปตั้งตัวกันที่นั่นอย่างเมื่อประเทศกัมพูชาประกาศตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษบริเวณเมืองท่าสีฮานุวิวแก๊งจีนเทาก็แห่เข้าไปตั้งบ่อนกันเต็มเมืองอีกทั้งบ่อนคาสิโนแห่งใหม่นี้ก็มาพร้อมกับรูปแบบการเล่นการพนันที่ทันสมัยนั่นคือคาสิโนออนไลน์หรือการพนันออนไลน์ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละครับแต่ไม่นานเรื่องคาสิโนออนไลน์ก็เข้าหูทางการจีนครับเพราะว่ามันมีข่าวว่าแก๊งชาวจีนก่ออาชญากรรมรุนแรงทำร้ายร่างกายคนที่ติดหนี้พนันจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเดือนสิงหาคมปี 2019 ทางการจีนกดดันรัฐบาลกัมพูชาให้ปราบปรามแก๊งนักธุรกิจจีนที่ทำบ่อนการพนันและการพนันออนไลน์ในสีฮานุวิวกัมพูชาก็เลยทำการจับกลุ่มคนจีนและส่งกลับไปรับโทษที่จีนมากถึง 10,000 คนแม้จะยังคงหลงเหลือธุรกิจสีเทาอยู่บ้างจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ก็ถือว่ากัมพูชาทำผลงานให้กับรัฐบาลจีนได้สำเร็จแต่ว่าเหล่านักธุรกิจบ่อนการพนันจีนเทาเหล่านี้ก็ใช่ว่าจะยอมวางมือเขาเลยย้ายไปอีกประเทศหนึ่งเป็นประเทศที่ไม่มีความมั่นคงทางการเมืองกฎหมายของประเทศนั้นไม่สามารถบังคับใช้ได้อย่างทั่วประเทศอย่างพม่าเป็นที่รู้กันครับว่าอิทธิพลของรัฐบาลทหารพม่าไม่ได้อยู่ในทุกที่ของประเทศยังมีเขตอิทธิพลของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ตัวพม่าเองก็ต้องดีลอยู่ตลอดเวลาซึ่งไอ้ช่องโหว่ทางอำนาจที่ซับซ้อนนี่แหละครับที่ทำให้จีนเทาแทรกตัวเข้ามาหาผลประโยชน์ได้จีนเทามีเป้าหมายอยู่3เมืองในเขตเศรษฐกิจพิเศษของพม่าครับได้แก่เขตอุตสาหกรรมไซซี่กังและเขตของหวังหยาอินเตอร์เนชั่นแนลและเขตของหยาไถ่อินเตอร์เนชั่นแนลในเมืองเมวดีรัฐกะเหรี่ยงซึ่งเมืองสุดท้ายที่พูดถึงเมื่อตะกี้ครับเป็นเมืองที่เหล่านักลงทุนบ่อนคาสิโนจากกัมพูชาย้ายมามากที่สุดโดยเฉพาะบริเวณเมืองชเวโกโกและโครงการ KK Park ในเขตอิทธิพลของกองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติหรือ KNA ในรัฐกะเหรี่ยงภายใต้การนำของพลเอกชิตตุการย้ายเข้ามาตั้งบ่อนที่ดูจะเป็นไปได้ดีครับราบรื่นไม่มีใครมารบกวนเพราะรัฐบาลจีนไม่สามารถกดดันให้รัฐบาลทหารพม่าเข้ามาปราบปรามได้เพราะที่ตั้งของบ่อนอยู่ในเขตพื้นที่อำนาจของกองกำลังชาติพันธุ์กะเหรี่ยงครับอีกทั้งยังมีรายงานว่ากองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติยังทำหน้าที่คุ้มกันความปลอดภัยของเหล่าเจ้าของบ่อนคนจีนเพื่อแลกกับค่าตอบแทนที่สูงด้วยแต่จุดเริ่มต้นของธุรกิจแก๊งหลอกลวงทางไซเบอร์ที่มันลามไปถึงทั้งภูมิภาคขึ้นมามันคือสิ่งนี้ครับวิกฤตโควิด -19 เมื่อช่วงโควิดบรรยากาศของบ่อนการพนันซบเซานักพนันจีนซึ่งถือว่าเป็นลูกค้าชั้นดีของบ่อนคาสิโนเหล่านี้ก็เดินทางมาเล่นไม่ได้เพราะชายแดนของจีนปิดห้ามผู้คนเดินทางเพื่อป้องกันโรคระบาดพวกเขาเลยต้องมองหารูปแบบการหาเงินใหม่ที่ไม่ใช่รอคนเข้ามาเล่นการพนันต้องรุกออกไปข้างนอกแทนนั่นคือการหลอกลวงทางไซเบอร์ซึ่งก็ใช้บริเวณบ่อนการพนันในเมืองชเวโกโกและโครงการ KK Park เนี่ยแหละครับโดยเริ่มจากการหลอกคนที่เล่นการพนันออนไลน์
แล้วยกระดับกลายเป็นการหลอกลวงทางไซเบอร์ทุกอย่างเช่นขโมยข้อมูลส่วนตัวเลขบัตรประชาชนบัตรเครดิตโดยหลอกว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเป็นบริษัทเอกชนให้โอนเงินต่างๆไม่นานนี้เมืองนี้ก็เลยถูกโลกขนานนามว่าเมืองสแกมเมอร์ทุนจีนเทาแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่แค่บ่อนการพนันที่พม่าเท่านั้นนะครับที่มีการทำอาชญากรรมทางไซเบอร์ประเทศลาวเองในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำและกัมพูชาก็ยังมีอีกหลายเมืองแต่ขอกลับมาเล่าเมืองชเวโกโกที่พม่าหรือเมืองสแกมเมอร์ทุนจีนเทาก่อนนะครับที่เราให้ความสำคัญกับที่นี่เป็นพิเศษเพราะที่เนี่ยเป็นแหล่งธุรกิจจีนเทาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเราคาดกันว่าเมืองนี้มีมูลค่าการลงทุนสูงถึง 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 511,395 ล้านบาทลงทุนไป 500,000 ล้านนะครับโรยทรายวงสุบรรณคนทำงานเรื่องผู้ลี้ภัยข้ามชาติเขียนบทความลงไทยรัฐพลัสปี 2023 ว่าเมืองนี้เดิมทีเป็นเมืองท่าค้าวัวค้าควายเล็กๆตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของพม่าตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของไทยปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นเมืองที่ร่ำรวยจากธุรกิจสีเทาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบ่อนคาสิโนยาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์การหลอกลวงทางไซเบอร์จนไปถึงการค้ามนุษย์เดิมภาพฝันเมืองของรัฐบาลพม่าในเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโกโกนั้นไม่ใช่เมืองอาชญากรรมแบบนี้เลยครับในปี 2017 ถึง 2018 เนี่ยเมืองเนี่ยถูกรัฐบาลพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ของพม่าในยุคนั้นประกาศให้ตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ชื่อว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษหยาไถ่ชเวโกโกโดยเป็นการลงทุนของบริษัทหยาไถ่ International Holding Group ซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่ฮ่องกงโดยได้รับอนุญาตให้ใช้ที่ดินเกือบ 30,000 เอเคอร์และเช่าที่ดินแห่งนี้เป็นเวลา 99 ปีในปี 2019 รัฐบาล NLD เริ่มเวรคืนที่ดินชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เปิดทางให้คนจีนนักธุรกิจจีนเนี่ยเข้ามาพัฒนาพื้นที่เพื่อรองรับการทำธุรกิจต่างๆมีการนำแรงงานจีนเข้ามากว่าหมื่นคนนะครับและในจำนวนนี้1,000 คนเนี่ยถูกฝึกให้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกด้วยในเมืองนี้คนจีนที่ย้ายเข้ามาสามารถเปิดร้านค้าร้านอาหารเกสต์เฮาส์และขึ้นป้ายโฆษณาเป็นภาษาจีนจากนั้นก็ให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเช่าซึ่งตามกฎหมายของพม่าเนี่ยไม่สามารถทำได้แต่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้สามารถทำได้เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวพม่าในแถวนั้นจนเกิดการประท้วงให้รัฐบาลพม่ายุติสัญญาเขตเศรษฐกิจพิเศษของทุนจีนนี้ครับแล้วก็ยังมีเรื่องการพัฒนาพื้นที่ที่ไม่ตรงกับที่เคยให้สัญญาไว้กับรัฐบาล NLD ด้วยคือเดิมทีเนี่ยบริษัทหยาไถ่ประกาศพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยี Entertainment Complex คาสิโนมีสิ่งอำนวยความสะดวกหรูหราอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวแต่ชาวบ้านที่นั่นก็บอกว่าอุตสาหกรรมหลักจริงๆแล้วเนี่ยคือการพนันออนไลน์เพราะมีจำนวนคาสิโนมากถึง 17 แห่งจนได้รับฉายาว่าสีหนุวิวใหม่และในจังหวัดเดียวกันยังมีโครงการ KK Park ที่มีศูนย์กลางการค้าแบรนด์เนมหรูโรงแรมคาสิโนบ้านเดี่ยวสุดหรูและโรงพยาบาลขนาดใหญ่ซึ่งมีหมอประจำโรงพยาบาลเป็นคนจีนก็ถูกตรวจสอบว่ามีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการอาชญากรรมไซเบอร์อีกแห่งไทย PBS รายงานว่านักลงทุนหลักคือบริษัทตงเหมยกรุ๊ปที่มีประธานบริษัทคือนายหวันคอกคอยอดีตหัวหน้ากลุ่ม 14K ซึ่งเป็นกลุ่มอาชญากรระดับโลกจากมาเก๊าเนี่ยดูแลที่นั่นทำให้รัฐบาล NLD เนี่ยเริ่มมีความคิดที่จะยุติโครงการเหล่านี้แต่ในปี 2021 พม่าดันเกิดรัฐประหารโดยพลเอกมินอองไลน์ประเทศเลยตกอยู่ในมือรัฐบาลทหารพม่าเต็มตัวรัฐบาลเดิมก็สิ้นอำนาจไปทำให้โครงการ Entertainment Complex คาสิโนของนายทุนจีนในเมืองชเวโกโกและโครงการ KK Park ได้เปิดตัวในฐานะเมืองศูนย์กลางการก่ออาชญากรรมออนไลน์จีนเต็มตัวโดยสายคนเดิมกล่าวว่าช่วงการระบาดของโควิด -19 เนี่ยนายทุนจีนในเมืองมีการโฆษณาหลอกลวงให้คนต่างชาติและคนพม่าเข้ามาทำงานใน Entertainment Complex แต่เมื่อมาถึงกลับให้สร้าง Account Social Media ปลอมเพื่อชวนให้คนมาเล่นการพนันทำงานต้มตุ๋นและเว็บพนันผิดกฎหมายถ้าใครไม่ยอมเนี่ยก็จะโดนขังทำร้ายร่างกายคนไทยจำนวนไม่น้อยก็ถูกหลอกไปทำงานที่นั่นเหมือนกันครับเจสันทาวเวอร์ผอ.ฝ่ายเมียนมาของสถาบันแห่งสันติภาพสหรัฐหรือ USIP กล่าวว่าในปี 2023 มีพลเมืองมากกว่า 30 ประเทศถูกลักลอบเข้ามาทำงานเป็นทาสไซเบอร์ที่เมืองนี้และอีกหลายเมืองริมฝั่งแม่น้ำเมยมีเหยื่อจากไทยลาวกัมพูชามาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามอินเดียอูกันดาโมร็อกโกเอธิโอเปียเนปาลบังคลาเทศและอีกหลายเชื้อชาติที่ถูกหลอกว่ามีงานทำที่ไทยเป้าหมายเนี่ยคือกรุงเทพแต่เมื่อเหยื่อมาถึงเนี่ยก็จะถูกนำไปที่แม่สอดจังหวัดตากโดยเหยื่อมักจะถูกติดต่อผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook TikTok และ WeChat แล้วก็ช่องทางอื่นๆอีกครับแต่นอกจากชาวต่างชาติแล้วเนี่ยคนจีนเองก็หนีไม่พ้นจีนเทาเหล่านี้
คือต้องเข้าใจก่อนว่าหลังโควิดระบาดประเทศจีนก็ประสบปัญหาเศรษฐกิจผู้คนตกงานไม่มีรายได้เหล่าจีนเทาก็มองว่าเห็นโอกาสสร้างประโยชน์ให้กับคนเหล่านี้ที่กำลังมีความทุกข์จีนเทาจะประกาศรับสมัครคนจีนด้วยกันแต่จะคัดเลือกคนวัยหนุ่มสาวมีการศึกษาสูงเก่งเทคโนโลยีสมัยใหม่พูดได้หลายภาษาโดยเฉพาะภาษาในภูมิภาคอาเซียนของเราครับโดยที่งานเนี่ยประกาศรับก็จะเป็นงานขายออนไลน์รายได้ดีค่าที่พักไม่ต้องจ่ายทำงานต่างประเทศเมื่อเหยื่อตกลงก็เข้าสู่วงการท่าไซเบอร์ทำงานหลอกลวงอาชญากรรมทางไซเบอร์โดยทันทีครับอีกงานหนึ่งก็คืองานดูแลเว็บไซต์คาสิโนออนไลน์หรือการพนันออนไลน์ในบ่อนคาสิโนแต่เมื่อเหยื่อมาทำงานแล้วก็จะถูกบังคับให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์หลอกลวงเหยื่อรายอื่นผ่านช่องทางออนไลน์ต่อไปเมื่อเหยื่อที่ถูกจีนเทาหลอกมาเนี่ยทำงานหลอกลวงออนไลน์ไม่ได้ตามเป้าในแต่ละวันเหยื่อเหล่านี้ก็จะถูกเข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์พวกเขาจะถูกมาเฟียชาวจีนทรมานด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้าบางรายถูกขังให้อดอาหารและน้ำดื่มและเมื่อต้องการออกจากงานก็ต้องชำระเงินค่าไถ่ตัวเพื่อแลกกับอิสรภาพเมื่อคนเหล่านี้ไม่สามารถหาเงินมาชำระได้แล้วก็จะถูกขายทอดไปยังศูนย์หลอกลวงอาชญากรรมออนไลน์ที่อื่นทันทีอีกทั้งจะถูกขู่ว่าจะฆ่าเพื่อนำเอาอวัยวะไปขายเหยื่อบางคนทนไม่ไหวพยายามหนีความทุกข์ทรมานนี้ก็เลือกที่จะจบชีวิตตัวเองครับและถ้าเหยื่อเป็นผู้หญิงก็มักจะถูกส่งไปขายยังสถานค้าบริการทางเพศพฤติกรรมโหดร้ายเช่นนี้ทำไมเจ้าของพื้นที่อย่างพม่าและกลุ่มชาติพันธุ์ถึงยอมได้หรือเขาได้ผลประโยชน์ตอบแทนอะไรกันหรือเปล่าอย่างเมืองชเวกกโกจังหวัดเมียวดีกองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติ KND ได้ผลประโยชน์จากธุรกิจของจีนเทามหาศาลครับแต่เรื่องนี้กองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติ KNA ไม่เคยยอมรับแบบตรงไปตรงมาอีกทั้งยังประกาศออกสื่อทั่วโลกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือสนับสนุนจีนเทาถึงขั้นเคยขึ้นป้ายไล่จีนเทาออกจากพื้นที่ภายใน6 เดือนนะครับแต่นักวิเคราะห์ก็มองว่าก็เป็นแค่ปาหียาดานาหม่องโฆษกของ Justice for Myanmar กลุ่มนักเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐประหารเมียนมากล่าวกับ BBC ไทยเมื่อปี 2024 ว่าบริษัทอย่างหยาไทยไม่มีวันถอนตัวออกจากเมืองชเวกกโกเพราะหยาไทยกับกองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติเนี่ยร่วมมือกันสร้างเมืองนี้จนมั่งคั่งขึ้นมาผลกำไรที่ได้จากการรีดไถเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์และการค้ามนุษย์ของเมืองนี้ได้กลายเป็นเงินทุนให้กับกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่อย่างไม่ต้องสงสัยเจสันทาวเวอร์ผอ.ฝ่ายเมียนมาของสถาบันแห่งสันติภาพสหรัฐกล่าวกับ BBC ไทยเช่นกันว่าในแง่สมดุลอำนาจแล้วทาง KNA ไม่มีทางทำร้ายหยาไทยและหยาไทยเองก็ต้องพึ่งพากองกำลังรักษาชายแดนกะเหรี่ยงเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับตัวพวกเขาส่วนโครงการ KK Park ตั้งอยู่ในเขตอิทธิพลของพันตรีแต่งวินรองผู้บังคับกองพันกองกำลังกะเหรี่ยง BGF และพันตรีแต่งวินเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำของพม่าคนปัจจุบันนอกจากนี้รายงานยังระบุอีกว่าโครงการ KK Park ใช้สกุลเงินไทยเป็นหลักสำหรับการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการสาธารณูปโภคหลักที่ซื้อจากไทยคือไฟฟ้าขณะที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถใช้เครือข่ายของไทยได้ทุกค่ายโดยไม่ต้องเปิดโรมมิ่งทำให้สภาพความเป็นอยู่ในโครงการ KK Park เนี่ยสะดวกสบายทุกอย่างอย่างนี้ก็แปลว่าไทยเราก็อาจจะเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ด้วยนะครับรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยอภิปรายต่อรัฐสภาไว้วันที่17 มกราคม 2025 ว่าไทยคือประตูนรกสู่แก๊ง call center สแกมเมอร์จีนเทาในฝั่งพม่าตรวจพบว่ามีไฟฟ้าน้ำมันอินเทอร์เน็ตส่งจากไทยไปให้เหล่าแก๊งจีนเทาเหล่านี้ใช้ประโยชน์ในการทำผิดกฎหมายและยังมีอีก34 จุดต้องสงสัยในเมืองเมียวดีที่เกี่ยวข้องกับขบวนการอาชญากรรมไซเบอร์จีนเทาและค้ามนุษย์ซึ่งเกินกว่า10 จุดเป็นของคนไทยหลายจุดก็เป็นของตำรวจและอดีตทหารส่วนคาสิโน17 แห่งในเมืองเมียวดี5 แห่งมีเจ้าของเป็นคนไทยหรือว่าเป็นหุ้นส่วนครับกลับมาที่เรื่องไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตที่ส่งจากไทยไปให้เหล่าจีนเทานะครับเมื่อกันยาปี 2024 มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานกสทช.ลงพื้นที่บริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตรงข้ามเมืองชเวกกโกเนี่ยได้พบผู้ต้องสงสัยนำสายเคเบิลใยแก้วส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสอดในท่อเหล็กเชื่อมติดกันเป็นเส้นแล้วใช้แท่งปูนเนี่ยถ่วงให้จมลงไปในแม่น้ำเพื่อต่อสายสัญญาณข้ามฝั่งไปยังพม่าได้จึงได้ทำการตัดสายสัญญาณและทำการยึดของกลางไว้ทั้งหมดแม้ว่าในการเคลื่อนไหวของคนไทยจะมองว่ารัฐบาลไทยเนี่ยควรจะมีบทบาทในการจัดการปัญหานี้มากกว่าเดิมแต่ปัจจุบันปัญหาธุรกิจจีนเทาเนี่ยมันได้ขยายตัวจนอาจจะเป็นปัญหาระดับโลกในไม่ช้าและคงต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายประเทศมากขึ้นริชาร์ด เฮอร์ซี่ผู้เชี่ยวชาญด้านเมียนมาจากองค์กร International Crisis Group หรือ ICG กล่าวกับ BBC ไทยเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2025 ไว้ว่าถึงแม้ว่าทางการจะสามารถปิดเมืองสแกมเมอร์บริเวณชายแดนรัฐกะเหรี่ยงของพม่าได้แต่กลุ่มอาชญากรรมเหล่านี้ก็จะสามารถย้ายไปยังลาวกัมพูชาหรือพื้นที่อื่นๆของไทยได้อยู่ดี
ดังนั้นนี่เป็นปัญหาการค้ามนุษย์ในระดับโลกไม่ใช่ปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่งริชาร์ดเขากล่าวไว้อย่างนั้นนะครับซึ่งปัญหานี้ต้องการความร่วมมือทางการเมืองสิ่งนี้จำเป็นต้องเกิดจากการหารือร่วมกันในประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและจีนเพราะมันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนมากไม่สามารถปล่อยให้ตำรวจแก้ปัญหาได้เพียงลำพังหรือมานั่งไล่แก้เป็นคดีไปได้นั่นแหละครับตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเรื่องราวของแก๊งธุรกิจสแกมเมอร์จีนเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมครับอาจจะทำให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของปัญหานี้ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่เรื่องนี้ก็อาจจะไม่สิ้นหวังไปซะทีเดียวนะครับเพราะหลายๆประเทศก็เริ่มกดดันให้ภูมิภาคเราเนี่ยเทคแอคชั่นกันมากขึ้นซึ่งจะจริงจังหรือปาหี่แค่ไหนก็คงต้องรอติดตามกันต่อครับใครมีความเห็นอะไรก็พิมพ์กันมานะครับหรืออยากให้เราไปสำรวจเรื่องไหนก็บอกได้เลยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดซุปเปอร์แตงหรือกดอะไรที่อยากกดได้เลยครับสำหรับวันนี้สาระเร็วขอบคุณครับ